คุณก็มาแคมปิ้งอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาเที่ยวบ้านพักของเพื่อนที่เช่าไว้นะคะทุกคนเขาไม่ได้พักในแคมเปอร์นะคะเขาไม่ได้มีรถบ้านนะคะเขาก็เลยมาเช่าบ้านที่อยู่ริมทะเลสาบแบบนี้นะคะสวยไหมคะทุกคนวิวสวยมากเลยค่ะส่วนคิมพักอยู่ตรงไหนเหรอน่าจะเป็นตรงนู้นนะทุกคนตรงนู้นอันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านคนนะคะทุกคนแต่ถ้าเขาทำเป็นให้คนมาเช่าหมดโรงแรมรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็อยู่กันบางทีเขาก็ปล่อยให้เช่านะคะของเพื่อนคือเช่าหลังนี้นะคะทุกคนสวยไหมบรรยากาศยามเย็นนะคะสั่นนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าซัมมี่มันดึงค่ะทุกคนเริ่มก่อไฟแล้วนะคะเหมือนอยู่ในเขาเลยนะทุกคนเหมือนพวกเราแบบมาแคมปิ้งในหุบเขาจริงๆเราไม่ใช่นะคะทุกคนดูดีบรรยากาศอ่ะแบบมันไม่สดชื่นเลยอะค่ะฝนตกวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะหมอกเยอะมากทุกคนดูน้ำทะเลสาบสิคะมันไม่ได้สีฟ้านะคะมันสีขาวหมดเลยมันเป็นละอองฝนนะคะทุกคนทั้งวันเลยนะคะสภาพแบบนี้ดูบรรยากาศไม่สดชื่นเลยค่ะซันนี่ดึงอะไรมากมายที่อุทยานก็จะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆด้วยนะคะโอเคผงปรุงรสมาด้วยนะคะมันก็พอประทังชีวิตไปวันๆนะทุกคนว้าวมากแล้วก็สงสารเจ้าของเนาะมาเบิ่งอาหารตอนเย็นค่ะทุกคนมันก็จะแซ่บมันมีหลายอย่างเด้อกินกันหลายคนเนาะเพื่อนๆมันก็แซ่บอยู่เนาะตอนเย็นๆเนาะมันก็เลิศหรูอยู่เนาะพอมาตอนเช้าก็เหมือนเดิมมีค่ะทุกคนมันก็จะเป็นเบเกนมีไข่มีมันฝรั่งอีกจังสี่ละทุกคนซ้ำๆเดิมๆหลังจากทานเสร็จแล้วเราก็กำลังเดินไปร้านค้านะคะปิ้งย่างตรงนี้ก็คือเขาจัดไว้ให้สำหรับคนที่มาปิกนิกเสาร์อาทิตย์หรือว่าไปกลับนะคะทุกคนทางอุทยานเขาก็จะแยกที่จอดรถให้แล้วก็ในส่วนของหาดที่ลงเล่นน้ำก็จะแยกเหมือนกันนะคะเขาจะไม่รวมกันกับฝั่งทางที่คิมอยู่นะคะเพราะทางโน้นคือเราเช่ารายอาทิตย์รายเดือนกันค่ะตอนนี้เราก็จะเดินไปทางร้านค้านะคะซึ่งร้านค้าก็จะมีของขายที่เป็นชื่อของอุทยานนะคะทุกคนแต่ราคามันก็เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปมันก็จะแอบแพงนิดนึงนะคะแต่คิมก็จัดเสื้อมาตัวนึงค่ะเมื่อกี้เห่าตอนนี้ยีซีนะเข้ามาตอนนี้ยีซีนะนี่ก็เหมือนนี่สิโอ้มายนี่ไงคะได้เสื้อใหม่สีชมพูหวานแหววเหมาะกับคนที่เกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารจะมีเทวดาประจำตัวตามมาเกิดด้วยนะคะจะทำอะไรก็มีเทวดาคุ้มครองวาซาวันนี้ตอนเย็นแล้วนะคะที่ขับเจ็ตสกี
คือจริงๆแล้วอากาศมันไม่ดีเลยนะทุกคนมันไม่เป็นใจเลยแต่ด้วยความที่แบบว่าคันไม้คันมือทุกคนเข้าใจปะคนมันคันมือเนี่ยทุกคนมันอยากเล่นหวาดเสียวอ่ะก็เลยจัดไปซะตอนอากาศมัวๆนี่แหละค่ะความคิดถึงของฉันลอยไปก็ขอให้เธอเก็บมันเอาสิ่งรัก